ม้วนว่าค่ะปวดไงฮะอร่อยมากกุ้งไปหักใส่กะหรี่แซ่บๆครับปูไข่ดองจ้ะอวดไข่กันตักน้ำว่าใส่นะคะเนาะสดไปดิก็เค็มทนน้ำปลาน้ำมันแตกดีจ้ะนี่เลยเห็นปะจ๊ะนี่สดไปที่นี่ปูมาสดแห้งเห็นมิวสิกไปซื้อมาให้จ้ะไปตลาดสดตื่นกระเสาไปซื้ออย่างเนี้ยแซลมอนตกสดกับน้ำปลาแบบนี้จะจัดเรื่องหัวแซ่บน้องอยู่ดื้อดึกเนาะหลอกกันเห็ดหนาจอโน้ตบุ๊กพอแตกช่วงศูนย์เปลี่ยนไม่หมด100 บาทรอบนี้หน้าจอโทรศัพท์พอแตกคือไม่ได้ตั้งใจจะวางนุ่นโทรศัพท์ไปจ้ะพริกเริ่มต้นนะแซ่บจ้ะสดน้ำปลากระเทียมพ่นกินได้ที่เขาจ้ะเกือบไปละหยิบไส้